สวัสดีครับผมพบกับพอเพียงยศวุฒิอีกครั้งครับผมกับแปลงดาวเรื่องครับตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2ครับอากาศก็แห้งแล้งก็มีการให้น้ำไปแล้วครับบางกี้นะก็ให้ไปแป๊บนึงก็แห้งครับผมแห้งเร็วครับช่วงนี้ระบบน้ำห้องก็บ่ค่อยสมบูรณ์นะครับเพราะว่าเป็นการทำครั้งแรกครับอาจจะขาดตกบกพร่องหลายอย่างครับเรื่องน้ำเสียงหน้าบ่นั่นก็เพิ่งเฮ็ดแก้วมือนี่ครับเนื่องจากล่องล่องกลางต้นดาวเรื่องตายผมก็เลยสั่งกระถ่อมใส่เลยวันที่ดาวเรื่องมันตายเป็นเดือนแล้วครับมันตายหลายครับผมมันตายหลายผมก็เลยต้องเก็ดกระถ่อมหน่อยตรงนี้ก็มาแรงขึ้นครับช่วงตอนน้อยๆนี่ครับตรงนี้มันจะเป็นตรงมาแรงขึ้นเลยครับช่วงนั้นผมมาอยู่บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงไปมันก็เลยมาอยู่อันนี้เทียงหน้าน้อยครับเพิ่งสร้างแล้วเมื่อนี้ครับไว้ถ้านั่งเหรียญส้มดาวเรื่องว่าบอลน่ะมันเป็นบอลเบิ่งกว้างบอลหมดกินต้นดาวเรื่องตายผมก็เลยสั่งไว้ทางนี้กระปลูกรุ่นห่างกันประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับมันเกิดทางนี้บ่ค่อยงามปานใดครับแปลงดาวเรื่องครับผมทางนี้จะบ่ค่อยงามปานใดครับครับมีตัวงามตัวขี้ให้ครับตัวตายครับผมมีครบปึ๊ด1 ไร่ครับผมก็สิปลูกไปลงไป5,000 ต้นคิดว่าน่าจะตายเป็นพันพุ่นละครับที่มองเบิ่งนะครับอาจจะบ่ถึงหรืออาจจะนี่แหละครับประมาณ1,000นี่ครับแถวนี้อันนี้ก็เปิดน้ำไว้ครับผมเปิดไว้น้ำรองครับผมพอเพียงยนวุฒิครับฝากติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับผมสวัสดีครับผม